Jet plane headed up to the sky. Spread wings and the clouds getting high. We ain't hit a rave in a while, so take me back to London. มาต่อกันที่ UK Vlog EP 2 ค่ะวันนี้เดินทางข้ามเมืองจากลอนดอนไปบ้านนิกที่เมืองพรีมัสใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงในการขับรถนะคะระหว่างทางขับผ่าน Stonehenge ด้วยพอมองไกลๆก็คือแบบซากกองหินหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกกับตาละติ๊กถูกลงเช็คลิสต์ได้จะบอกว่าสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่ที่นี่ลูกใหญ่ฉ่ำมากแล้วราคาก็คือถูกมากๆด้วยนั่งชมวิวไปกินไปก็ถึงบ้านนิกแล้วค่ะบ้านน่ารักมากๆคุณพ่อต่อเติมเองกับมือเลยค่ะหลังนี้ตอนมาถึงที่บ้านนะคะทุกคนก็คือออกมากอดมาหอมแก้มเรานะคะเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆจากนั้นครอบครัวนิกเขาก็เปิดวิดีโอตอนสมัยนิกเป็นเด็กให้ดูค่ะบ้านนี้มีลูกชาย4คนคุณแม่นิกบอกว่าซนทุกคนจ้าที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่นิกเขาก็จะมีธงชาติปักไว้ด้วยค่ะลูกชายไปอยู่เมืองไหนมีแฟนเป็นคนประเทศอะไรก็จะมีธงปักไว้ได้ฟีลองค์กรสหประชาชาติย่อมๆค่ะวันแรกที่มาถึงก็ไม่มีอะไรมากนะคะกินนอนก็หมดไป1วันแล้วค่ะIt's like I'm shopping here ของกินเต็มตู้ไปหมดด้วยความที่ยังเจ็ตแลกอยู่นี่ก็ตื่นมาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วก็ทำเบรคฟาสต์ง่ายๆให้ชาวบ้านทานนะคะแล้วจากนั้นก็ออกไปเดินเล่นเพลินๆค่ะรอบหมู่บ้านที่นิกอยู่นะคะจะบอกว่าต้นไม้ที่นี่แน่นมากเขียวขจีสุดๆแล้วก็อากาศดีมีแดดแล้วก็ลมเย็นๆค่ะจากนั้นก็กินอีกแล้วค่ะไม่มีอะไรมากเลยอันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเรียกว่าพาสตี้นะคะอธิบายง่ายๆให้เข้าใจก็คือเหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราแต่ว่าใหญ่กว่ามากนะคะข้างในก็จะเป็นไส้เนื้อไส้ปลาไส้หมูไส้ไก่แล้วแต่เราเลือกค่ะ กินตอนร้อนๆคือแบบดีมากคนนี้คือคุณยายของนิกนะคะอายุ80แล้วยังแต่งหน้าแต่งตัวจิบไวน์ไปเต้นรำไปปาร์ตี้ขับรถได้เดินเหินคือคล่องมากๆชีสุขภาพดีสุดๆค่ะเราก็ปิดท้ายวันนี้ด้วยการกินอีกแล้วนะคะเย็นนี้เราทานพิซซ่ากันชอบที่แบบบ้านนี้เขากินกันง่ายๆเลยกินนอนๆในห้องนั่งเล่นไปเลยค่ะชิวๆตอนนี้เราอยู่กันที่ Tesco แต่ไม่ใช่ Lotus นะเป็น Tesco Express นะคะวันๆไม่มีอะไรทำทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วก็ตอนนี้ออกมาแบบช้อปปิ้งซื้อของเพื่อที่จะไปทำสปาเกตตี้สำหรับพรุ่งนี้นะคะเซกชันอาหารคือเยอะและใหญ่มากอันนี้คืออะไรเป็นสเต็กแบบพร้อมปรุงนะคะ You know what I want tomato bell pepper onion beef mushroom I think it's enough เยอะมากกี่บาท4.29 160 บาทใช่ปะถูกมากที่ไทยไม่ได้แบบนี้นะแล้วก็ผักแบบเยอะมากฉันชอบที่นี่คือจ่ายเงินเองสแกนเองแตะบัตรเองทุกอย่างนะคะแต่จริงๆก็เห็นเหมือนที่กรุงเทพมีทำแล้วเช้าวันที่3ตื่นมาอากาศเย็นแบบ20 องศานะคะเลยแบบตื่นมาตุ๋นซุปผักแต่เช้านะคะให้คนในครอบครัวทานดีกว่าเก๋ๆเชื่อมั่นมากว่าจะมัดใจทุกคนด้วยฝีมือการทำอาหารของเราแต่พอทุกคนตื่นก็คือไม่มีใครทานเลยเพราะว่าชาวอังกฤษไม่ทานซุปตอนเช้านะคะทุกคนจำไว้มันคือมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นของเขานะคะเลยได้นั่งกินซุปคนเดียวเขินๆค่ะเพิ่งจะทำอาหารเช้าเบรคฟาสต์อะไรเสร็จต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้น้องสะใภ้ของนิกจะพานินกับนิกไปในเมืองจิบกาแฟคาเฟ่แล้วก็ไปเดินห้างนิดหน่อยนะคะเพื่อซื้อแจ็คเก็ตเพราะว่านิกบอกนินก่อนมาว่าอากาศที่นี่มันเป็นซัมเมอร์ไม่ต้องเอาแจ็คเก็ตไปเอาไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เอาแจ็คเก็ตมาสักตัวแต่ปรากฏว่าซัมเมอร์ของเขากับซัมเมอร์ของคนไทยไม่เหมือนกันนี่คือสิ่งที่นิกซื้อมาให้หลานชอบมากทุกคนเล่นหมดเลยพ่อแม่มีอะไรก็คือเล่นกันใหญ่คนต้องพยายามทำความเข้าใจว่าซัมเมอร์ของเขาลูกชิ้น High five ไฮไฟ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยพ่อนิกตื่นมาว่าโอ้เป็นอากาศที่อบอุ่นแสนสบายในช่วงซัมเมอร์จริงๆแล้วนินมองหน้าแบบ นี่คือซัมเมอร์ของคุณพ่อเหรอคะดิฉันคือหนาวจะตายอยู่แล้วค่ะแล้วนินเอาผ้าห่มอะไรมาแบบห่มตัวพันตัวอะไรเงี้ยทุกคนก็คือตลกหัวเราะคือ 18-20 องศาของเขาเป็นอากาศที่อุ่นนะคะเดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวเขาจะพาออกไปข้างนอกแหละ Yeah. I like this. Why is that? Good. Little Soho This one's for the ladies. อันนี้ชื่อร้านแจ็ควิลส์นะคะ นิกบอกว่าร้านนี้ดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ยก็จะเป็นบิกินี่น่ารักมากต่างๆโอ้ยน่ารักผ้าก็คือจะแบบเป็นฟิลคล้ายๆกึ่ง H&M กับคอตตอน คือตอนนี้ไม่เป็นซัมเมอร์ก็จะเป็นเสื้อผ้าตัวเล็กตัวน้อยนะคะ แต่ว่าดิฉันมาหาแจ็คเก็ตเพราะดิฉันหนาว อันนี้ดูเหมือนจะได้เป็นฮูดดี้แบบนี้นะล่ะ กระโปรงแล้ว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 กระโปรงเสื้อเชิ้ตสีเปรี้ยวมาก200 กว่าบาทน่ารักมาก This is so cute แต่งหน้า Harry Potter Oh my gosh ชั้นล่างจะเป็นของพวกแบบจิปาถะนะคะ มีเสื้อผ้าเด็กๆแล้วก็แบบมีพวกของแต่งบ้านเต็มไปหมดเลย บูธที่นี่มีทุกอย่างมีแว่นตาแว่นตานี่เก๋มาก เราก็มีน้ำดื่มมีของกินขายด้วยงงมาก ฉันได้เสื้อกันหนาวแล้ว ได้ของต่างๆแฮปปี้มากกับการช้อปปิ้งอยากกลับมาอีกนะคะ เพราะรู้สึกว่าเกรงใจญาตินิกที่จะต้องมายืนรอนินช้อปปิ้งแต่ก็ได้ของเยอะเหมือนกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะกลับไปบ้านแล้วเปิดถุงให้ดูเราจะไปลันช์กันนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วไม่หนาวเท่าเมื่อเช้าแล้วนินก็เลยถอดแจ็คเก็ตออก Needles on my rooftop. Dressing stripped in gold. I see plenty people dancing. I wonder what they're dancing for. God, needles on my rooftop. อันนี้เรียกว่าอะไรคะ Greek wrap. นี่เป็นแรปนะคะแบบสไตล์กรีกแล้วก็ข้างในก็จะมีไก่มีเฟรนช์ฟราย So fluffy มีผัก wrap. My cousin's getting married in the morning. The wedding's in Arima. They gon' get rich. หน้าร้อนประเทศอังกฤษ ไม่หนาวอ่ะ ตอนนี้นี่กำลังจะพาไปดูแลนด์มาร์คของเมืองพรีมัสนะคะ จะเป็นไลท์เฮาส์ภาษาไทยว่าอะไรวะ หอประภาคารซัมเมอร์ทุกคนออกมาว่ายน้ำชิวๆใส่แว่นกันแดด ใส่เสื้อใส่เดี่ยว ใส่เสื้อผ้าสั้นๆแบบซัมเมอร์ตัดภาพมาที่อินินก็คือหนาวไม่ไหว Every time you light my eyes, I do wanna say it's you, my babe. I won't be too late. ประเทศบ้านเมืองเขาที่เดินไปไหนมาไหนได้แบบชิวๆเนื่องจากอากาศดีแล้วก็ทางเท้าเดินได้ง่ายได้สะดวกเนี่ยคิดดูว่าคุณแม่เข็นลูกแบบอ้อมเมืองชิวๆเลยอะการเดินที่นี่เป็นเรื่องแบบปกติมากๆนะคะ แต่ถ้าเดินในเมืองไทยก็คือยาก โอ้ยเยอะ เยอะไปหรอ เยอะนะ But they're like kept turning it up in here. Oh really? She kept rushing over to turn it up. He's in custody and will make his first court appearance Oh, nice. since the magistrates' court on the 17th of August.
The last time section คนเรามาเปิดถุงช็อปกันดีกว่าตามสัญญานะคะ วันนี้เราไปห้างใช่ไหมเพื่อซื้อกันหนาว1 ตัวแต่เปิดว่าได้มาเยอะมาก อันนี้ก็คือตัวแรกเลยที่นินใส่อยู่อุ่นมากๆเลย อันนี้ของยี่ห้อ Jackwill นะคะ เป็นร้านที่นิกบอกว่าเสื้อผ้าสวย เราก็เลยเข้าไปแล้วก็โดนเสื้อกันหนาว1 ตัว ใส่สบายนุ่มนิ่มแล้วก็อุ่นมากๆเลย ทีนี้นินจะเล่าให้ฟังว่าไซส์เสื้อผ้าที่ UK อ่ะถ้าสมมติเป็นที่บ้านเราใช่ไหมก็จะเป็นแบบ S XS S M L จบ ถ้าอย่างไซส์นินก็จะประมาณ S ใช่ไหมแต่พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่น่ะเราจะกลายเป็นสาว XXS ไปทันทีนะคะแล้วก็จะแบบมีแบบ XS XXS แล้วก็จะมี XXS ไปอีกนะคือแบบยิบย่อยมากๆพูดของนี้เนี่ยคือใหญ่มากแบบนี้ก็คือลืมเอาโลชั่นมาก็เลยแบบซื้อโลชั่นทั่วไปเรื่อยของนิเวียอันนี้เป็น tanning water นะคะเขาเหมือนสเปรย์ทำให้ช่วยผิวแทนอะไรเงี้ยก็เลยลองซื้อมาดูไม่เคยเห็นในไทยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Cell Tanning Drop ทีนี้จะมาพูดถึงร้านละลายซับตอนที่เพื่อนๆรู้ว่านินจะมาอังกฤษทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องไป Primark Primarkนะคะ เป็นร้านเหมือนกับแบบว่าขายทุกอย่างบนโลกใบนี้เสื้อผ้าของเบตเตเลตของตกแต่งบ้านคือมีทุกอย่างจริงๆแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินมากๆนะคะสิ่งแรกที่ฉันถูกตกมาก็คือกระเป๋าใบนี้กำลังชอบกระเป๋าทรงแบบนี้มันน่ารักดีใบนี้ตกอยู่ที่390 บาทก็เกือบ400นะคะแต่ว่ามันน่ารักด้านในก็จะมีสายเป็น cross body มาให้ด้วยเก๋ๆมีความแน่ๆกางเกงในบวกชุดชั้นใน260 บาทโอ้น่ารักไม่ไหวน่ารักมากตัวนี้8 ปอนด์นะคะอยู่ที่350 กว่าบาทมาใส่เป็นแบบท็อปซัมเมอร์เก๋ๆนะลูกไม้สีขาวอยู่ที่200 บาทแล้วก็อันนี้มินชอบมากเป็นแบบมาเป็นเซตอย่างนี้เลย11 ปอนด์ก็ประมาณ400หาร3ก็ตกตัวละ100 กว่าบาทอีกตัวหนึ่งนะคะจากร้านพีมาร์คเสื้อกันลมแบบเนี้ยที่มันชอบมีขายที่ยูนิโคอ่ะในยูนิโคก็จะแบบราคา1,000 กว่าบาทใช่ไหมถึง 2,000 เลยมั้งแต่เนี้ยที่พรีมาร์ค800 บาทจบการเปิดถุงช็อปเพียงเท่านี้วันนี้นะคะเดี๋ยวครอบครัวนิกจะพาไปชายหาดแถวบ้านลงสกินแคร์ให้ดูเพราะว่าก็มีเพื่อนบางคนนะคะที่ติดตามอยู่ว่าทริปนี้นินอะพกสกินแคร์อะไรมาบ้างนะคะก็เรามาทำสกินแคร์รูทีนกันนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวนินจะพาไปเที่ยวเนาะเดี๋ยวนินจะเริ่มจากการกดสิวก่อนเลยเพราะว่าอากาศที่ประเทศอังกฤษทำผิวนินพังเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวลมพัดเดี๋ยวอากาศเย็นเดี๋ยวฝนตกคือถ้าสมมติอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีสิวผดเห่อทันทีเลยก็จะต้องมีการกดเอาสิวผดออกก่อนนิดหน่อยนะคะก็จะใช้เป็นของยี่ห้อตัวเองนี่แหละยี่ห้อ Blacks นะคะมีขายใน Lazada นะคะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยสำหรับใครที่มีสิวยิ่งถ้าเราเดินทางมาต่างประเทศแล้วเผื่อสิวขึ้นอย่างเงี้ยจะไปหาคลินิกกดสิวเหมือนในประเทศไทยอย่างเงี้ยคือหายากมากนะคะทางที่ดีก็คือเตรียมอุปกรณ์มากดสิวเองเลยจะดีกว่านะคะจากนั้นนะคะนิงก็จะใช้โทนเนอร์ของทีมในการเช็ดหน้าใส่ขวดเล็กปุกออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเพื่อให้ผิวพร้อมบำรุงขั้นถัดไปนะคะตามด้วยน้ำตบเห็ดของแบรนด์วิก้านะคะเป็นน้ำตบสำหรับผิวเป็นสิวนิงก็หยิบขวดเล็กมาเหมาะกับมาออกทริปมากๆฟื้นฟูผิวเป็นสิวทำให้ผิวเป็นสิวแข็งแรงลดอาการอักเสบของสิวนะคะนิงก็จะใช้คู่กับเซรั่ม B3 ของแบรนด์วิก้าเป็นเซรั่มลดสิวอักเสบเช่นกันแล้วก็ตัวนี้เพิ่งได้ลองใช้ในทริปแล้วก็ชอบมากๆนะคะของแบรนด์ Travelmore ด้วยครีมกันแดดนะคะของแบรนด์ People Wear SPF ทาลิปออยล์ของปันลิฉีดสเปรย์บำรุงผิวเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ก่อนออกไปเดี๋ยวนินจะทานวิตามินบำรุงผิวเสริมหน่อยนะคะอย่างละ1 เม็ดนะคะ
บำรุงผิวภายนอกแล้วเนี่ยก็อย่าลืมบำรุงผิวจากภายในด้วยค่ะตัวแรกกระปุกขาวนะคะวิตามินไอออนพลัสช่วยให้ผิวใสนิ่มลื่นลดเม็ดสีฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยต่างๆบนผิวหน้าค่ะส่วนกระปุกสีส้ม Eye Day นะคะช่วยลดอาการอักเสบบวมไหม้หลังโดนแดดค่ะทานคู่กันยิ่งเห็นผลไวปังๆค่ะปลอดภัยไม่มีสารอันตรายแบรนด์นี้ไว้ใจได้เลยเพราะว่าพัฒนาแบรนด์โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณและความงามค่ะ Check it out. First got it when he was 6, didn't know any tricks. Matter of fact, first time he got on it, he slipped, landed on his hip, busted his lip. For a week he had to talk with a list like this. Now we can end the story right here, but shorty didn't quit. There was something in the air. Yeah, when they said it's getting late. ในคลิปดูเหมือนจะอากาศดีแต่จริงๆคือลมแรงมากใส่บิกินี่ก็ยังต้องใส่แจ็คเก็ตทับนะคะมาทะเลแบบใหม่นะส่วนอันนี้นะตอนแรกเราก็งงว่าจะตีกระบังอะไรกันขึ้นมาทำไมฟีลแบบไซส์คนงานก่อสร้างมากๆแต่มันคือสิ่งที่เอาไว้ใช้กันลมค่ะแต่ถามว่าบังลมได้ไหม ได้ชุดคลุมทรายมัน1บอกเลยว่ามาทะเลแบบใหม่จริงๆปกติจะชินกับการไปทะเลต้องกินซีฟู้ดแซ่บๆใช่ไหมคะแต่มาที่นี่ก็คือเป็นฟีลแบบปิกนิกกินแซนด์วิชกันกระปุกกระปิกน่ารักมากๆค่ะ I just wanna make you feel okay, but all you do is look the other way. Is there a reason why I'm not there? Is there a 12-step just to feel? Our conversation lying there. I haven't had years. And fingers tied up on my head. Now it's time to move forward. ไปไหนครับ วันนี้พี่นิกจะพาไปบาธรูม บาส ตรงนี้เงียบมากเหมือนไม่มีคนอยู่ ไปไหนนะลูก สนุกไหม ไม่เข้าใจคนเมืองนี้เลยเธอ